น้ำมันเราได้ตีแล้วลุงอุ๋ยจะใส่หอมขาวครับหอมขาวคั่วมันหอมๆครับเรียบร้อยแล้วกาถึงเวลานี้นะครับโซดน้ำมันเลยครับเนี่ยครับหุ้มจีนของจริงครับของคนเมืองจริงๆครับสวัสดีครับผมลุงอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวครับมาแล้วครับมาพร้อมกับข้าวเมืองครับวันนี้ลุงอุ๋ยมีจีนครับนี่มาดูจีนน่องลายครับนี่จีนน่องลายวันนี้ลุงอุ๋ยจะหุ้มจีนเนาะหุ้มจีนส่วนพริกแกงของหุ้มจีนนั่นก็มีนี่เลยครับหอมขาวหอมแดงกระดาษผักชีนะครับอันนี้เป็นกะปิจะไข่อันนี้จะเป็นขมิ้นนะครับขมิ้นข่าพริกอันนี้เป็นเครื่องเทศนะครับมีดีปีด้วยครับจัดเด็ดๆนะครับแล้วเขาก็มีจะไข่นะครับมีใบมะกรูดพริกขี้ฝรั่งต้นหอมผักชีนะครับว่าแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นลุงเอาจิ้นไปย่างไฟก่อนนะครับย่างไฟเพราะเขาอยากให้มันหมอกเงาๆนะครับย่างไฟเลยหอมนะครับย่างให้มันหมอกมันเซตตัวครับพอเซตตัวแล้วเราจะเอาจิ้นไปต้มกำนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเขาลากจากตรงนี้มาปุ๊บเรามาทำพริกแกงกันดีกว่าครับมาตำพริกแกงกันเลยครับเอากุ้ยย่างเลยครับใส่ลงไปในโคกเลยอันนี้คือเป็นเม็ดผักป้อมก็ฮะก็ปลาแควนใส่ไปเลยครับใส่ไปเลยครับตำพร้อมกันเลยครับตำพร้อมกันหมดเลยมันจะเป็นคล้ายๆพริกเป็นห้องพริกเนี่ยพริกแกงเนาะพริกแกงจีนนะครับ แต่ว่าอันนี้ของหุ้มเนาะหุ้มจีนกับแกงจีนคนละอย่างครับตำพริกแกงไปเรื่อยๆครับแกงไปเรื่อยครับเดี๋ยวมาดูจีนเขาก่อนดูจีนเขาโอเคครับตอนนี้เนาะจีนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราปิ้นก่อนเขาบ่จำเป็นต้องสุกล้ำนะครับเดี๋ยวเราจะเอาหมอกน้ำมันหมีเนาะประมาณนี้ครับเอาแล้วครับเดี๋ยวน้ำหมูนี้อันนี้ก่อนที่มันเซตตัวเนาะจีนมันเซตตัวครับอันนี้หนังนี่กับเงาะนะครับเนี่ยครับตำพริกกันต่อครับสูตรไทยสูตรมันครับทำกับข้าวนะครับหุ้มจีนบางบ้านเพื่อกันเนี้ยแหมยังบางบ้านเพื่อกับใจจีนแห้งเลยนะครับอันนั้นจะกลายเป็นผมว่าลุงว่าถ้าจีนแห้งมาจะกลายเป็นยำจีนแห้งไปก็หาอันใส่ขมิ้นไปให้มันออกสีเหลืองๆครับพริกแกงเขาได้หอมๆครับเหมาะตำน้ำพริกไปเรื่อยๆครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามคนอุ๋ยลุยกินลุยเที่ยวนะครับถ้าถูกใจถ้า FC ท่านใดเข้ามาดูแล้วถูกใจนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribeกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอุ๋ยด้วยนะครับเป็นกำลังใจในช่องเล็กๆนี้นะครับในการทำงานนะครับใส่กะปิครับหอมครับพริกแกงนี่หอมครับเพราะว่ามันเป็นหอมเครื่องเทศเนาะเป็นยาสมุนไพรครับสบายมากกินได้ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูจีนหอมกำครับจีนเฮาลุงอุ๋ยว่าได้แล้วครับประมาณนี้นะครับเอาละครับได้แล้วครับได้ละได้แล้วเอาก่อนพักไว้ก่อนนะครับพักใส่จานไว้เนาะเอาละครับดูขั้นตอนต่อไปครับจีนเขาได้แล้วเขาพักไว้ก่อนครับมันร้อนเดี๋ยวเขาจะซอยนะครับซอยช่วงนี้ช่วงนี้ตั้งน้ำครับตั้งน้ำก่อนตั้งน้ำเอาละครับตั้งน้ำมันเดือดนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูวิธีทำต่อครับพริกแกงได้แล้วนะครับเดี๋ยวลุงอุ๋ยตักพริกแกงพักไว้ก่อนนะครับตักพริกแกงไว้ก่อนนะครับตักพริกแกงไว้ก่อนช่วงนี้นะครับชิ้นลุงอุ๋ยจะซอยไว้นะครับซอยประมาณชิ้นประมาณนี้นะครับเราต้องน้อยล้ำแล้วเราต้องใหญ่ล้ำนะครับประมาณนี้ครับเอาละครับจีนเราซอยเรียบร้อยแล้วนะครับจีนเราซอยเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้เขาก็เอาไปต้มเลยครับเอาจีนไปต้มเนาะไปต้มเลยนะครับจีนไปต้มเดี๋ยวเราตั้งไว้ตะกี้นะครับใส่เลยครับอันนี้ลุงจะต้มไว้ประมาณสักเกินชั่วโมงนะครับเดี๋ยวรอเกินชั่วโมงนะมาดูกันครับตอนนี้เวลาผ่านไป3 นาทีแล้วครับจีนเฮาโอเคครับเนาะแต่ยังมาได้เถอะครับยังมาได้เถอะนะครับเดี๋ยวต้มเปื่อยแหมกั๊มครับปิดฝาเลยครับเอาครับเพื่อนๆเวลาผ่านไปเกินชั่วโมงปลายแล้วครับจีนเฮาง่ายได้แล้วครับได้แล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตตักกันหน่อยมันไม่ยากครับแต่มันมีขั้นตอนมันเยอะนะครับการทำหุ้มจีนนะครับมันไม่ยากครับแต่ขั้นตอนมันค่อนข้างเยอะเอาละครับตักหมดเลยเอาไว้ตั้งน้ำไว้นี่ครับมาดูวิธีต่อครับครับท่านผู้ชมครับหลังจากเขาได้จีนแล้วเขาจีนมาตำนะครับตำเลยตำให้มันปุครับตำเลยครับอันนี้สูตรเมืองแท้ๆนะครับตำประมาณนี้ครับนี่เข้าไปตำนะครับตำให้มันปุครับแล้วเวลาเราแกงนะครับมันจะเปื่อยเวยครับอันนี้สูตรเมืองครับสูตรนี้ลองไปทำดูครับครับประมาณนี้ครับจีนเราตำได้หมดแล้วนะครับเราตำจีนหมดแล้วเนาะเอาแล้วครับที่ใดต่อติ๊กลงหม้อเหมือนเดิมครับเอาแล้วครับมาเอาก็เอาลงหม้อเหมือนเดิมครับเอาแล้วครับต้มไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆนี่หอยต้มไปเรื่อยๆครับหอมครับเพื่อนๆหอมจีนนี่มันก็หอมแล้วนะครับเอาแล้วครับเดี๋ยวอุ๋ยจะต้มไปเรื่อยๆนะครับ
ช่วงต้มนี้นะครับที่แกงที่เราตำตะกี้นะครับเราใส่เลยครับใส่เลยอย่าลืมน้ำล้างครกนะครับน้ำล้างครกใส่ไปเอาไปเรื่อยครับเพื่อนๆแฮมเกินชั่วโมงมาดูกันครับเวลาผ่านไปชั่วโมงแล้วครับเพื่อนๆนะลุงยังไม่ได้ปรุงด้วยนะครับไปแล้วเขาปรุงเลยปรุงกับใบหญ้าครับรสดีครับใส่เข้าไปผงนัวครับใส่หน้ากับล้ำนักใส่หน้ากับล้ำน้อยใส่กับล้ำนะครับลุงจะใส่เกลือนะครับใส่เกลือหน่อยนะครับไปแล้วเอาละครับจิ้นหุ่มเขายังบะเซ็ตด้วยนะครับยังบะเซ็ตด้วยครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมกันโอเคครับเหมาะละเหมาะแล้วยี่ใดต่อเอาลงครับกดลงก่อนเอาวางไว้เลยตั้งกระทะครับที่ลุงตั้งกล้องไก่นี่เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราโซน้ำมันนะครับมันควันมันจะขึ้นนะครับมันจะโดนกล้องเนาะใส่น้ำมันครับแล้วแต่บางบ้านนะครับบางบ้านเพิ่งกับโซน้ำมันนะครับบางบ้านเพิ่งกับโซนะครับแต่ลุงจะโซน้ำมันนะครับนี่มันหอมนะครับน้ำมันเราได้ตีแล้วลุงจะใส่หอมขาวครับหอมขาวคั่วมันหอมๆครับเรียบร้อยแล้วกาถึงเวลานี้นะครับโซน้ำมันเลยครับเนี่ยครับหุ้มจีนของจริงครับของคนเมืองจริงๆครับ นะครับลุงจะใส่ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดเข้าไปลุงจะใส่ใบมะกรูดไปก่อนนะครับหอมครับหอมครับเพื่อนนะครับต้นหอมผักชีครับผักชีฝรั่งครับใส่เลยเนี่ยครับหุ้มจีนคนเมืองของกินลำๆครับของแท้ครับบางคนเป็นเนี้ยเป็นบัตตุบนะครับจีนนะครับถ้าบัตตุบมันบัตลำนะครับมันแบบเจ้าหุ้มจีนนะครับถ้าบัตตุบถ้าตุบนะครับนี่เขาตุบเลยตุบหรือต่ำนะครับต้องหอมขนาดครับเพื่อนเหมาะแต่เรื่องใดเขากินข้าวด้วยกันเนาะฝนจะตกมาแล้วครับนี่หน้าฝนเนาะจังหวะขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามนะครับคนลุงอุ๋ยกินวิเที่ยวครับผมดูสีสันจีนนี่เอาไปปิ้งครับปิ้งให้มันยาวเนาะมันหลายขั้นตอนครับการทำหุ้มจีนนี่นะมันหลายขั้นตอนแต่ล้ำครับเหมาะครับหอมตักใส่ถ้วยละอดไม่ได้ละกินละ
FC เตรียมเข้าเลยเตรียมเข้านึ่งไว้เลยครับเข้าหุงก็ได้กินกับลุงอุ๋ยนี่หอมครับมาแล้วครับกินข้าวด้วยกันดีกว่าถึงเวลากินข้าวเพื่อนๆมากินด้วยกันเลยหุ่นจีนหอมครับดูควันออกกุนๆเลยเพื่อนมากินด้วยกันเลยครับจิ้มน้ำมันนะโอ้น้ำมันร้ายครับเครื่องสมุนไพรทั้งนั้นมาครับถ้าเป็นแมลงนะระยะฆ่าเชื้อจะบล็อกชิ้นยังไม่ค่อยเปื่อยนะครับก็จีลองไปทำดูครับมันไม่ยากครับแต่ว่ามันหลายขั้นตอนเนาะเอาไปย่างเสร็จปุ๊บเอามาตำเอามาย่างเสร็จปุ๊บเอาไปต้มเสร็จมาตำแล้วปิ๊กเอาไปต้มเหมือนกันครับหอมเครื่องเทศหอมบอกวันมาครับอร่อยขออนุญาตใช้มือนะครับมีความหอมของเนื้อในตัวอยู่แล้วครับแล้วเราไปย่างไฟน้ำมันซ้ำหอมพอหอมเสร็จปุ๊บมาต้มแล้วมาตำแกะมันเข้าเนื้อเข้าในเนื้อจีนนะครับโอ้เหมาะใจเราไปทำกันดูครับเดี๋ยวยากแต่มันอย่างที่ผมบอกนะครับมันหลายขั้นตอนสลามครับเมืองแต้ๆเลยครับอย่างนี้เลยครับของกินเมืองเลยฝนตกครับเป็นได้บ้างครับหุ่มจีนสูตรไข่สูตรมันที่ลุงอุ๋ยบอกนะครับบางบ้านเพื่อนก็ไปบอกไปเจ้าน้ำมันบางบ้านก็คือลวกเลยแต่ลุงอุ๋ยไปเจ้าน้ำมันมันหอมครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ